หลังจากคู่มั่นของข้าสอบจอมหวนได้ก็ถูกบุตรีของท่านอัครเสนาบดีหมายปองนางมาหาข้าหญิงพยองข้ามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งตระกูลใหญ่โตรูปงามดุจมังกรหากท่านยอมยกท่านเป่ยให้ข้าจะจับคู่ให้ท่านกับเพื่อนข้าปฏิเสธนางเพราะข้าเชื่อว่าท่านเป่ยเป็นคนมีอุดมการณ์สูงไม่ยอมก้มหัวเพื่อชื่อเสียงอำนาจแต่ภายหลังข้าอยู่กับเขาในวงราชการ30 ปีเขาก็เป็นเพียงข้าราชการชั้น4ระดับว่างเปล่าขณะจะจากไปเขาข้าเสียใจไหมที่สละความรุ่งเรืองเพื่อเจ้าใช้ชีวิตอย่างธรรมดาตลอดดูเหมือนไม่คุ้มเลยเขาจากไปด้วยความเสียดายข้ายืนตะลึงเศร้าใจบนน้ำตาฟื้นกลับมาวันที่ท่านเป่ยสอบได้ข้ามองหญิงคุณนายตรงหน้ายิ้มเย็นตอบไม่ทราบว่าเพื่อนสนิทท่านคือบุตรชายตระกูลใดข้ายินดีพบกูหัวเจิ้นหยุดดื่มชาดูประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่งจึงเย้ยเย็นเจ้านี่ก็รู้จักทำตามกระแสน้ำเหมือนกันข้ายิ้มหวานเชื่องคุณหนูกูเกิดมาในตระกูลผู้ดีคนรอบข้างย่อมไม่ธรรมดาอีกอย่างหากได้รับการยอมรับจากท่านอัครเสนาบดีกูก็เป็นเรื่องดีกับท่านเป่ยเรา2 คนเติบโตด้วยกันมา10 กว่าปีข้าก็หวังให้เขามีอนาคตที่ดีกูหัวเจิ้นฟังแล้วก็ดูพอใจขมวดคิ้วข้านึกว่าเจ้านางบ้านนอกจะมีสายตาแคบตอนนี้สามีเพิ่งสอบได้คงไม่มีทางปล่อยมือตอนนี้ดูแล้วข้าประเมินเจ้าต่ำไปแต่ที่เจ้าพูดก็ไม่ผิดพ่อข้าตั้งแต่ก่อนสอบก็ชมเป่ยหลังไม่หยุดบอกว่าเขามีฝีมือของผู้ปกครองชั้นสูงอีกทั้งหน้าตาหล่อเหลาเป็นยอดคนสามารถครบเครื่องทั้งบุญบู๊ใบหน้าหญิงทะนงของนางกลับโผล่ความเขินอายเล็กน้อยในอนาคตเมื่อแต่งงานแล้วตระกูลกูจะเต็มที่ช่วยเขาขอให้เขาก้าวหน้าไปเรื่อยๆขึ้นเป็นเสนาบดีใหญ่แต่เจ้าน่ะนางหวังถ้วยชาลงดังๆลุกขึ้นทันทีมองข้าด้วยสายตาเย็นชาเต็มไปด้วยการเย้ยหยันข้าจะพูดให้ชัดก่อนเพื่อนสนิทของข้าเกิดในตระกูลร่ำรวยยิ่งหน้าตาหล่อเหลามีความสามารถแต่ตั้งแต่เด็กสายตาสูงในเมืองมีคุณหนูพันตำลึงต่อแถวเสนอตัวเขาก็ไม่เคยมองสาวคนใดเลยเจ้าแม้หน้าตาดีแต่ด้วยพื้นฐานเช่นนี้เรากับกลัวข้าจะเปลี่ยนใจนางหยุดประโยคไว้ช่างเถอะเขายังนำทัพที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้อีกครึ่งเดือนจะกลับมารายงานตอนนั้นข้าค่อยแนะนำให้พวกเจ้ารู้จักกันแต่เขาจะแต่งกับเจ้าหรือไม่จะให้สถานะอะไรกับเจ้าข้าก็พูดไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือและโชคของเจ้าเองต่อไปเจ้ากับท่านเป่ยจะแยกทางกันแต่ละคนหาทางของตัวเองห้ามถอยกลับมาอีกข้าพยักหน้าเบาๆคำพูดของคุณหนูกูข้าจดจำไว้ในใจหมดแล้วนางจึงยิ้มอย่างพอใจหันตัวเดินออกจากร้านน้ำชาข้านั่งที่เดิมเป็นเวลานานจนน้ำชาเย็นหมดพ่อค้าข้างถนนเริ่มจุดตะเกียงน้ำมันข้าจึงค่อยๆลุกขึ้นด้วยขาที่ชากลับที่พักครึ่งเดือนก่อนข้าตามท่านเป่ยเข้าเมืองหลวงเพื่อสอบใหญ่เช่าบ้านเล็กๆทางตะวันตกของเมืองอยู่ชั่วคราวตอนเข้าประตูฟ้ามืดแล้วแต่ในบ้านไม่มีใครท่านเป่ยยังไม่กลับวันนี้ประกาศผลที่ราชสำนักจัดงานเลี้ยงฉลองคาดว่าเขายังอยู่ที่นั่นข้าจึงต้มบะหมี่น้ำกินเองกินเสร็จเก็บถ้วยชามก็เข้าห้องไปหยิบเข็มได้จากของที่นำมาด้วยปักดอกใต้แสงตะเกียงถุงหอมสีแดงเข้มมีเสือขาวเริ่มเห็นรูปร่างเป็นของที่ข้าเริ่มปักตั้งแต่ฟื้นเมื่อวานหลังประสบชีวิตเก่า40 กว่าปีฝีมือปักของข้าก้าวหน้ามากเมื่อท่านเป่ยกลับมาข้าปักเสร็จเข็มสุดท้ายพอดีกัดได้ขาดหวานหยงเจ้ารอข้าหรือเห็นข้านั่งในห้องโถงเขาตะลึงไปครู่หนึ่งข้าก็เพิ่งรู้ว่าเลยเที่ยงคืนแล้วเทียนแดงบนโต๊ะกระพริบสว่างมัวสลับกันข้าเงยหน้ายิ้มให้เขาท่านกลับมาแล้วแต่ครั้งนี้เขากลับช้ากว่าชาติก่อน4 ชั่วโมงชาติก่อนหลังประกาศผลราชสำนักจัดงานเลี้ยงฉลองเขากลับบ้านโดยชาติก่อนในงานเลี้ยงท่านอัครเสนาบดีกู่หมายตาเขาต่อหน้าฝ่าบาทและขุนนางทั้งหลายจะยกบุตรีให้เขาแต่เขาภาคภูมิใจมากไม่ยอมผิดสัญญาเพื่อเกาะผู้ใหญ่จึงประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขามีคู่มั่นที่โตด้วยกันมาแล้วทำให้ท่านอัครเสนาบดีกู่เกือบเสียหน้าดังนั้นงานเลี้ยงนั้นในที่สุดก็จบลงเขากลับมาเร็วเข้าประตูก็เข้ามากอดข้าแล้วร้องบอกหวานหยงเรา2 คนอยู่ด้วยกันมาหลายปีข้าจะไม่มีวันเปลี่ยนใจทิ้งเจ้าไม่รู้ว่าคำนี้พูดให้ข้าฟังหรือพูดให้ตัวเองฟังแต่ข้าในชาติก่อนเชื่อสนิทใจในเมื่อเขารักข้าเช่นนี้ข้าก็ไม่ได้พูดเรื่องที่กูหัวเจิ้นมาขอให้ข้าสละสามีในตอนกลางวันเราตั้งบ้านในเมืองและแต่งงานนึกว่าผ่านความลำบาก10 ปีแรกแล้วครึ่งชีวิตที่เหลือควรจะสมบูรณ์แต่หลังแต่งงานอัครเสนาบดีกูเก็บแค้นกับเขาต่อหน้าทุกคนยกเลิกการแต่งจัดให้เขาเป็นเพียงข้าราชการชั้นต่ำธรรมดาแม้คนที่สอบได้ผลแย่กว่าเขาสุดท้ายก็ได้ตำแหน่งสูงกว่าเพื่อนร่วมงานในกรมแกล้งมองไม่เห็นแทบไม่มีใครกล้ายอมรับและเลื่อนเขาข้าอยู่กับเขาในวงราชการ30 ปีจนแก่และเกษียณเขายังเป็นแค่ข้าราชการระดับกลางธรรมดาขณะจะจากไปข้านั่งข้างเตียงน้ำตาไหลเขากลับยิ้มขมขื่นคลายมือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของข้ามองฟ้ายิ้มและพูดเวินอวิรงข้าเสียใจจริงๆคิดว่าข้าเป่ยหลังอ่านหนังสือมา10 กว่าปีสู้สุดกำลังถึงสอบเข้าทำงานได้สุดท้ายเพื่อเจ้ายอมทิ้งอนาคตที่งดงามใช้ชีวิตธรรมดาตอนนี้ลองคิดดูเหมือนไม่คุ้มเลยข้าฟังแล้วตะลึงในที่มองเขาหลับตาจากไปไม่รู้ควรร้องไห้หรือหัวเราะ
โชคดีฟ้าเมตตาให้ข้าได้เกิดใหม่ข้าคิดว่าเราก็ควรแยกกันไปหาทางของตัวเองท่านเปิดคืนนี้กับชาติก่อนต่างกันไม่มีความไม่พอใจที่ถูกคนใหญ่บังคับให้แต่งงานกลับเต็มไปด้วยความสงบเย็นข้าจึงเข้าใจว่าเขาก็เกิดใหม่เช่นกันเจ้าปักอะไรอยู่หรือเขาทำท่าไม่มีอะไรก้าวเข้ามาข้างข้าดึงถุงหอมสีแดงในมือข้าตะลึงไปสีหน้าเริ่มไม่เป็นธรรมชาติเจ้ารีบเริ่มไปแล้วหรือพูดครึ่งทางดูเหมือนรู้สึกไม่เหมาะจึงนั่งลงตรงข้ามข้ารินชาให้ตัวเองวันนี้ท่านผู้ใหญ่กรุณาต่อหน้าเพื่อนร่วมงานทั้งหมดมอบตำแหน่งผู้บริหารชั้นสูงที่มีอำนาจจริงให้ข้าแม้ภายนอกเขาไม่แสดงอารมณ์แต่น้ำเสียงผ่อนคลายฟังออกชัดเจนที่เป็นตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในเมืองจุดเริ่มต้นชาตินี้กลับสูงกว่าจุดจบของชาติก่อนข้ายิ้มให้เขาด้วยใจจริงดีแล้วไม่เสียที่เจ้าอ่านหนังสือมา10 ปีดวงตาเขายิ้มด้วยแต่เห็นข้ายังเล่นได้แดงในมือสายตาเขามืดลงทันทีก้มหัวดื่มชาทำเหมือนพูดเล่นๆแม้กล่าวว่าเรื่องดีคู่กันแต่ตอนนี้ข้าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่งานเยอะคงไม่สามารถปลีกตัวได้เจ้าไม่จำเป็นต้องเตรียมของพวกนี้รีบนักเรา2 คนเป็นคนยากจนพ่อแม่จากไปเร็วพึ่งพากันและกันเพื่อส่งเขาเรียนค่าปักผ้าเช้าจดเย็นนำของที่ปักไปขายแลกค่าใช้จ่ายเขาเห็นทุกครั้งก็เจ็บใจดังนั้นก่อนเข้าเมืองเขาบอกข้าว่าถ้าสอบได้ทำงานในเมืองได้ก็จะแต่งกับข้าอย่างยิ่งใหญ่ให้ข้าอยู่กับเขาอย่างมีความสุขแต่วันนี้กลับผัดผ่อนข้ารู้หมดและวางได้ปักลมยิ้มให้เขาท่านคิดมากเองการแต่งงานใครเขาจะปักถุงหอมแค่ว่าฤดูร้อนใกล้มาแล้วเลยปัก1ไว้กันยุงอีกทั้งคนนั้นยังนำทัพอยู่ตะวันตกเฉียงใต้คงใช้ได้ท่านเปิดจึงผ่อนคลายเล็กน้อยเตือนข้าอย่างอ่อนโยนเจ้าปักเสร็จก็เข้านอนเร็วๆวันนี้ข้าดื่มเหล้าแล้วไม่อยู่เป็นเพื่อนเจ้าพูดแล้ววางถ้วยชาลุกขึ้นกลับห้องทันทีตลอดเวลาไม่ได้พูดเรื่องท่านอัครเสพดีกู่บังคับเลย3 วันต่อมาท่านเปิดได้รับองค์การแต่งตั้งเข้ากรมผู้บริหารระดับสูงรางวัลและเงินที่ส่งมาก็ส่งเข้าบ้านเรามากกว่าชาติก่อนมากผู้ส่งสารยิ้มทักทายชูนิ้วโป้งให้ท่านเปิดตามคำพังเพยชีวิตคนมี4 เรื่องน่ายินดีการแต่งงานเข้าห้องหอการสอบได้เป็นขุนนางใหญ่ท่านนายตอนนี้ได้ทั้ง2แล้วน่าอิจฉาจริงๆขณะพูดเห็นข้าเดินออกจากห้องเขารู้สึกประหลาดใจท่านนี้คืออย่าล้อเล่นเลยท่านเปิดรีบก้าวมาข้างหน้าใช้ตัวบังคับไว้ข้างหลังประสานมือพูดกับคนส่งสารขอบคุณท่านมาแสดงความยินดีข้าเหนื่อยเล็กน้อยนี้ขอท่านอย่ารังเกียจกล่าวแล้วหยิบใบทองจากของรางวัลให้ชาตินี้เขาเฉลียวฉลาดและรู้กาลเทศะกว่าก่อนมากผู้ส่งสารรับเอาทันทีมองข้าอย่างมีนัยดึงท่านเปิดมาเตือนเบาๆท่านผู้ใหญ่เป็นคนมีบุญต้องเข้าใจว่าระหว่างความรักกับอนาคตที่รุ่งโรจน์อะไรสำคัญกว่ากันอย่าให้ผู้ใหญ่และอัครเสพดีกู่ผิดหวังข้าเข้าใจหมดแล้วหลังคนส่งสารจะไปท่านเปิดจึงหันมาตำหนิข้าด้วยใบหน้าเคร่งทำไมเจ้าออกมาทันทีเกือบทำให้คนข้างบนไม่พอใจข้าก้มหน้าฝืนยิ้มที่จริงข้าเพียงอยากออกไปขายงานปักบนถนนข้าชินกับการประหยัดไม่ค่อยซื้อเครื่องประดับและเสื้อผ้าดีๆแต่จะไปพบคนนั้นไม่ควรแต่งซอมซ่อตลอดโชคดีในมือยังมีงานปักเก็บไว้บ้างไปแลกเงินซื้อชุดดีๆได้ฟังข้าพูดเช่นนี้ท่านเปิดเหมือนคิดได้ว่าเคยข้าคืนแทบไม่หลับเพื่อทำงานเรียนค่าเทอมให้เขาสีหน้าเขาผ่อนลงพูดตรงๆพอดีข้าก็ต้องไปธุระบนถนนเจ้าไปกับข้าก็แล้วกันข้าพยักหน้ารับถึงคฤหาสน์ใหญ่หลังหนึ่งจึงรู้ว่าเขาออกถนนคือจะไปซื้อบ้านคฤหาสน์นี้ใหญ่ถึง3 ชั้นใหญ่กว่าที่อยู่ของเราชาติก่อนมากตำหนักหลักกว้างขวางสว่างการตกแต่งประณีตและดูระดับสูงโดยเฉพาะในสวนมีต้นไม้ใหญ่อายุ100 ปีกิ่งใบหนาแน่นออกดอกสีม่วงพรมาฤดูร้อนพัดทั่วฟ้าเต็มไปด้วยดอกร่วงสวยจริงแต่น่าเสียดายข้าตั้งแต่เด็กแพ้ละอองเกสรมากพอเข้าประตูสวนก็ไอไม่หยุดท่านเปิดเหมือนเพิ่งจะนึกได้ว่าข้ามีโรคนี้ถอนหายใจหรือแบบว่าเจ้าร่างกายไม่ดีแต่ต้นไม้100 ปีจะตัดทิ้งก็เสียดายเขาชี้ไปข้างๆดีที่ตำหนักรองทางตะวันตกก็เงียบและสวย2 วันต่อมาข้าให้คนย้ายของเจ้าไปที่นั่นเลยตำหนักรองทางตะวันตกในคฤหาสน์ตระกูลใหญ่อื่นๆล้วนเป็นที่ของเมียน้อยแต่ข้าไม่ได้เถียงเพียงใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดจมูกค่อยๆถอยออกจากตำหนักหลักพึมพำเบาๆเสียดายจริงๆเขาคิดว่าข้าลืมที่จริงข้าเองก็ลืมจริงๆเพียงวันนี้เห็นต้นไม้ดอกม่วงที่หายากในภาคเหนือจึงนึกขึ้นในชาติก่อนหลังเขาแต่งงานกู่หัวเจิ้นก็แต่งกับคนอื่นน่าเสียดายสามีของเธอไม่มีความสามารถแม้ครอบครัวบิดาช่วยยังถูกศัตรูจับผิดเนรเทศไปที่ไกลห้ามกลับมาตลอดไป
ตอนแต่งงานครบ5 ปีข้าตามท่านเป่ยกลับบ้านไว้บรรพชนได้พบกูหัวเจิ้นอีกครั้งได้ยินว่าสามีนางทำตัวเสื่อมเสียโดยสิ้นเชิงมีหญิงสาวเยอะแยะในบ้านกูหัวเจิ้นใจสลายย้ายออกอยู่คนเดียวฤดูร้อนปีนั้นเพิ่งจะฝนตกเราเดินลงจากเขาช้าๆผ่านแม่น้ำเห็นบ้านเล็กประณีตหน้าบ้านมีต้นไม้ดอกม่วงใหญ่ดอกบานสวยใต้ต้นมีคนดีดพินมองไกลๆเพียงครั้งเดียวท่านเป่ยก็หยุดเท้าทันทีที่แท้เป็นกูหัวเจิ้นนางหมดความรุ่งโรจน์ตั้งแต่ครั้งก่อนนานแล้วดูแย่มากไม่แต่งหน้าใส่ชุดขาวก้มหัวร้องเพลงและดีดพินเสียงพินฟังเศร้ามากใจแทบสลายไม่รู้ยืนนานเท่าไหร่จนสายพินขาดกลีบดอกร่วงลงมาเธอประคองในฝ่ามือเบาๆเงยหน้าขึ้นจึงเห็นท่านเป่ยที่ยืนอยู่ไม่ไกลสายตานั้นทั้งดูเหมือนเกลียดและเหมือนรักครู่หนึ่งนางโปรยกลีบขึ้นไปในอากาศหันตัวเข้าบ้านปิดประตูท่านเป่ยมองต้นไม้เมื่อวงไร้สีหน้ายืนนานจึงหันมาบอกข้าเบาๆไปเถอะหลังวันนั้นผ่านไปไม่ถึง3 ปีข่าวกูหัวเจิ้นป่วยตายก็เข้าเมืองตอนท่านเป่ยได้ยินข่าวนี้ชาในมือกระเด็นออกแต่ก็ไม่พูดอะไรเพียงกลับเข้าห้องอ่านหนังสือทำงานทั้งคืนมาคิดดูตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาเสียใจแล้วหรือไม่ย้ายเข้าบ้านใหม่ต้องเตรียมหลายเรื่องชาติก่อนเรื่องยุ่งยากเหล่านี้ท่านเป่ยโยนให้ข้าหมดชาตินี้เขากลับทำเองทุกวันหลังเลิกงานก็เดินทำธุระโต๊ะเก้าอี้ต้องระดับสูงของกินมีกลิ่นไม้หอมอ่อนๆเครื่องนอนใช้ผ้าไหมที่ดีที่สุดกันยุงและรู้สึกเย็นสาวใช้เลือกคนฉลาดเชื่อฟังทำให้รู้สึกสบายใจความต้องการทั้งหมดเข้มงวดกว่าชาติก่อนมากในเมื่อเขาไม่ให้ข้าจัดการข้าก็ยินดีสบายอยู่คนเดียวเดินเล่นในเมืองโชคดีที่เขายังมีมโนธรรมแบ่งเงินบางส่วนให้ข้าใช้ค่าเก็บไว้ทั้งหมดรวมกับเงินส่วนตัวที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้คิดว่าหลังแยกทางจากเขาก็จะมีไว้ใช้ตั้งตัวเองวันหนึ่งข้าไปร้านผ้าเลือกชุดเห็นผ้าสีแดงเส้นทองบนผนังเจ้าของร้านมีสายตาดีรีบหยิบให้ข้าคุณหนูมีรสนิยมดีผ้านี้เป็นรุ่นใหม่ของร้านทั้งเบาเย็นและดูสง่าเหมาะกับทำชุดฤดูร้อนที่สุดข้าพยักหน้ายิ้มตัดให้ข้า8 ศอกคุณหนูรูปร่างท่านชายไม่ถึงขนาดนี้หรือว่าซื้อให้คนรักใช่เจ้าของร้านยิ้มแฉ่งดูอายุท่านก็พอแต่งงานคงซื้อให้คู่มั่นทำชุดวิวาเรื่องน่ายินดียิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วข้าคิดสักครู่ก็ไม่ปฏิเสธเขาชอบสีแดงขณะพูดอยู่มีคน2 คนเข้ามาข้ามองแต่ของและเจ้าของร้านไม่หันกลับจนได้ยินเสียงเย้ยเย็นที่คุ้นเคยคุณหนูวนรีบไปหน่อยกระมังเรื่องยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มทำชุดแต่งงานแล้วหากในที่สุดใช้ไม่ได้น่าอายเพียงใดข้าจึงหันไปเบื้องหลังคือกูหัวเจิ้นยืนเคียงข้างท่านเป่ยสายตาประสานกันในตากูหัวเจิ้นเต็มไปด้วยการเย้ยหยันดูเหมือนเชื่อมั่นว่าเพื่อนสนิทของนางจะไม่เห็นคุณค่าที่ข้าทำนี่เป็นเพียงหลงตัวเองอำลากันแล้วกูหัวเจิ้นรีบดึงข้ากลับบ้านเห็นข้ายังถือผ้าแดงสายตาเขาเย็นเฉียบข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าไม่ต้องรีบแล้วเจ้าทำอะไรอีกข้ามองดวงตามืดของเขาตรงๆพูดตรงไปตรงมาท่านได้ยินหมดแล้วไม่ใช่หรือข้าเขาเงียบครู่หนึ่งถอนหายใจหันหลังกลับและพูดเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วข้าก็ไม่ปกปิดเจ้าอีกข้าวางผ้าแดงบนโต๊ะนั่งลงเงียบๆปกปิดอะไรข้าเขามองข้าครู่หนึ่งปิดตาเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรนานจึงพูดยากวันนั้นในงานเลี้ยงท่านอัครเสนาบดีกู่ต่อหน้าทุกคนยกหัวเจิ้นให้ข้าที่แท้เป็นเช่นนี้ข้าก้มหน้ายิ้มอ่อนแล้วล่ะเขาดูจนตรอกข้ารับแล้วข้าไม่ตอบท่านเป่ยดูร้อนใจเคร่งหน้าพูดจริงจังเจ้ารู้ข้าไม่มีหลังในเมืองการยืนหยัดไม่ใช่เรื่องง่ายหากเพราะเรื่องนี้ทำให้กูหัวเจิ้นไม่พอใจทำให้ผู้บริหารใหญ่โกรธกลัวว่าอ่านหนังสือมาหลายปีจะสูญเปล่าอีกอย่างแม้หัวเจิ้นเกิดในตระกูลสูงแต่ไม่ใช่หญิงเอาแต่ใจนิสัยตรงไปตรงมารักก็รักเกลียดก็เกลียดไม่ร่วมในการแข่งขันของผู้หญิงไม่เคยดูถูกพวกเราที่มาจากครอบครัวยากจนในอนาคตเมื่อข้าแต่งนางเข้าบ้านข้าจะขอให้นางให้สถานะเมียน้องแก่เจ้านางก็เป็นคนใจตรงและใจดีต้องเข้าใจอีกอย่างมีค่าอยู่ในอนาคตจะไม่ทอดทิ้งเจ้าผู้เสร็จขมวดคิ้วมองผ้าแดงบนโต๊ะเจ้าเอาไปคืนเถอะของแต่งงานนี้หัวเจิ้นจะเตรียมทั้งหมดกฎมารยาทเขามากเสื้อที่เจ้าทำธรรมดาเขาคงไม่มองอีกอย่างเจ้าเข้าบ้านมาแล้วก็ใส่สีแดงไม่ได้
เขาตัดสินครึ่งชีวิตที่เหลือของข้าด้วยคำพูดไม่กี่คำไม่เคยถามว่าข้ายินดีหรือไม่ข้านึกถึงเขาที่เสียใจตอนใกล้ตายชาติก่อนเงียบครู่หนึ่งค่อยๆสายหัวไม่คืนท่านเปิดฟังเสร็จเหมือนไม่อยากเชื่อจ้องข้าครู่หนึ่งพูดประหลาดเจ้าทำเช่นนี้เพื่ออะไรเขาคิดว่าข้าโกรธจนเห็นดวงตาสงบของข้าจึงรู้ว่าครั้งนี้ข้าตัดสินใจแล้วสุดท้ายเขาหัวเราะออกมาด้วยความโมโหก็ได้ในเมื่ออย่างไรก็ใช้ไม่ได้เจ้าก็เก็บมันไว้ทั้งชีวิตข้ามองเขาสะบัดมือออกไปไม่ได้ตามไปขอคืนดีแบบที่เคยทะเลาะกันเพียงรูปลวดลายบนถุงหอมเบาๆคิดถึงนายทหารหนุ่มหล่อสนงในชาติก่อนที่เคยพูดข้าชอบใส่ชุดแดงเพราะที่ชายแดนสภาพวุ่นวายจากไกลรอยบาดแผลไม่เห็นสู้ได้จนถึงที่สุดแม้นักรบที่ตายก็จากไปอย่างสง่างามคึกคักกล่าวเสร็จมองข้าลึกซึ้งพูดเบาๆแน่นอนหากใส่ชุดแดงกับคนรักก็จะสมบูรณ์กว่าแต่ตอนนั้นข้าแต่งงานแล้วทำได้แค่อวยพรให้เขาพบรักแท้ภายใต้สายตาผิดหวังคิดดูอีกไม่นานพบกันเขาคงชอบของขวัญนี้หลังวันนั้นท่านเปิดย้ายเข้าบ้านใหม่กูหัวเจิ้นนำคนรับใช้มาช่วยเก็บของข้านั่งในสวนดูพวกเขาคว่ำห้องพื้นเต็มไปด้วยของที่กูหัวเจิ้นมองไม่เห็นคุณค่าและจะทิ้งมีผ้าห่มที่ข้าเย็บมือให้เขาเสื้อและรองเท้าเก่าที่ข้าซักให้เป็นครั้งคราวของก่อนเขาเข้าสนามสอบข้านั่งทั้งคืนทำเสื้อกันหนาวให้และตอนเรามั่นกันข้าแกะสลักไม้ให้เขารวมแล้วทุกสิ่งที่เกี่ยวกับข้าถูกทิ้งที่เท้าข้ากูหัวเจิ้นยืนข้างๆใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากหน้ารังเกียจท่านเปิดวันนี้ข้าเพิ่งรู้ว่าก่อนหน้านี้ท่านลำบากเช่นนี้มีตัวเสริมข้างกายกลับดูแลท่านไม่ได้สักนิดคำพูดเป็นการด่าข้าว่าไร้ค่าเขาไม่รู้ว่าชาติก่อนท่านเปิดถูกอัครเสพดีกูลำบากใจเขาก็ทะนงไม่ยอมแพ้เคยเกือบถูกไล่ออกค่าปักผ้าทั้งคืนทั้งวันอดทนครึ่งเดือนถึงรวบรวมได้100 ตำลึงให้เขาไปขอโทษผู้ใหญ่ไหมเขาไปอย่างไม่เต็มใจผู้ใหญ่ยังรับเรื่องก็ผ่านไปชั่วคราวแต่ใครเล่าจะคาดว่าครั้งหนึ่งเขาเมาเหล้าด่าผู้ใหญ่รับสินบนไม่สนใจกฎอย่างไร้ยังอายต่อหน้าเพื่อนร่วมงานเรื่องดังไปถึงหูผู้ใหญ่เกือบจะรวมตัวกับผู้บริหารคนอื่นรายงานเขาขึ้นบนภายหลังข้าไปหาภรรยาเขาสัญญาจะปักภาพร้อยนกให้ถวายเป็นของขวัญวันเกิดผู้บริหารใหญ่งานท่านเปิดถึงได้รับการรักษาแต่ภาพนั้นข้าทำ2 เดือนเต็มทำให้ดวงตาเสียโดยสิ้นเชิงอายุ30 กว่าก็มองไม่ชัดแก่แล้วยิ่งบอดครึ่งชีวิตต้องเดินด้วยไม้เท้ามาคิดดูตอนนี้เขาคงลืมหมดแล้วต่อหน้าการเย้ยหยันแฝงของกูหัวเจิ้นท่านเปิดก็พูดเย็นๆนางคนบ้านนอกจะรู้จักอะไรมากนักข้าไม่สนใจตั้งใจเข้มงวดได้ในมือในใจคิดถึงคนคนนั้นในชาติก่อนตอนพบกันครั้งสุดท้ายชุดแดงปลอกคอดำเข้ากับเขาที่สุดเห็นข้าไม่ตอบสนองท่านเปิดหน้าดำขึ้นอีกก่อนออกไปทิ้งคำว่าดื้อรั้นเปลี่ยนไม่ได้7 วันต่อมาได้ยินว่าหลิงหยุนโฮเข้าเมืองดึกกูหัวเจิ้นรักษาคำพูดข้าไปหานางสาวใช้บอกข้าว่าพรุ่งนี้นางจะใช้ชื่อตัวเองนัดคนนั้นออกมาพบข้าหลังสาวใช้ผู้เสร็จก็เงยคางหันตัวปิดประตูผ่านรอยประตูเสียงเย้ยหยันแหลมคมเข้าหูข้าอะไรกันฐานะใดยังกล้าหวังหลิงหยุนโฮแม้ให้โอกาสเจ้าก็คว้าได้หรือข้าไม่สนใจกลับที่พักวันรุ่งขึ้นแต่งตัวให้ดีไปร้านน้ำชาห้องส่วนตัวที่กูหัวเจิ้นนัดไว้รอข้างนอกหน้าต่างเต็มไปด้วยรถม้าและคนข้านั่งคนเดียวมองไอชาที่ขึ้นถึงเวลานัดแล้วคนยังไม่มาแต่เขางานยุ่งและเพิ่งกลับเมืองอัดปลีกตัวไม่ได้รอสักครู่ก็ได้จนผ่านไป10 นาทีม้าดี3 ตัวเริ่มควบมาบนถนนหลบหลีกผู้คนได้คล่องคนที่นำหน้าใส่ชุดแดงกรอกเงินคิ้วเข้มตาโตผมดำมัดสูงสดใสเขาลงม้าลุกขึ้นปัดเสื้อการกระทำพรั่งพรูดูสง่างามมากโยนเชือกม้าให้ลูกน้องก้าวยาวเข้าร้านไม่นานบนบันไดด้านนอกฉากกั้นเสียงรองเท้ามันคงดังขึ้นพูดไม่ออกว่าทำไมข้ารู้สึกตื่นเต้นมองข้ามฉากกั้นดูเงาร่างที่ปรากฏไม่ไกลแต่ในตอนนี้สาวใช้ที่สงสารเมื่อก่อนรีบมาเรียกเขาไว้ผู้ใหญ่มีเรื่องรถม้าคุณหนูของข้าเพิ่งถูกตกใจขอท่านไปดูหน่อยผู้หญิงนางนั้นน่ะมันชัดเจนเขานัดข้ามาเองมีกุญแจแต่ดันมาช้ากว่าข้าน่ารำคาญจริงจากนั้นทั้งคู่เดินลงบันไดเร็วๆไปอีกด้านของถนนใหญ่ข้ามองพวกเขาเดินไกลๆหลายชาตรงหน้าเย็นอีกแล้วข้ายกถ้วยขึ้นจิบเบาๆความขมหวานของชาไหลเข้าสู่หัวใจตอนเย็นกูหัวเจิ้นมาหาข้าเองนางเห็นกล่องเล็กบนโต๊ะหินในสวนเปิดดูด้วยพัดหัวเราะชุดทำเหมือนของจริงแต่น่าเสียดายวันนี้ส่งให้ไม่ได้ใช่ไหมข้ายื่นมือปิดกล่องเงยหน้ามองดวงตาเต็มไปด้วยความหยิ่งและการดูถูกของนาง
คุณหนูกูไม่จำเป็นต้องถามเรื่องที่รู้คำตอบอยู่แล้วนางไม่นั่งเพียงพูดช้าๆต่อหน้าข้าบอกเจ้าแล้วพี่จินหลานสายตาสูงมากไม่มีทางเห็นคุณค่าเจ้าวันนี้ข้าส่งคนเรียกเขาออกไปก็เพราะไม่อยากให้เจ้าทำตัวให้อายเจ้ารู้สถานะของเขาหรือพ่อเขาเป็นน้องชายของผู้บริหารใหญ่แม้เป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ตามลำดับเขายังเรียกผู้บริหารใหญ่ว่าพี่ลูกน้องแม้พ่อแม่จะเสียสละไปก่อนหลายปีชื่อเสียงยังอยู่อีกทั้งเขาอายุน้อยรับช่วงต่อผลงานโดดเด่นในเมืองใครไม่รู้จักครอบครัวและรูปร่างเช่นนี้แม้แต่งกับคุณหนูพันตำลึงก็ไม่นับว่าเอื้อมสูงเกินไปเปล่าจบมองข้าตั้งแต่หัวจรดเท้าเย้ยเย็นกลับเป็นความผิดของข้าที่ทำให้เจ้ามีใจอยากเอื้อมสูงไม่สมควรหากรู้ก่อนว่าท่านเป่ยจะตอบรับการแต่งงานนี้สบายๆวันนั้นข้าก็ไม่ต้องมาหาเจ้าช่างเธอเห็นเจ้าเป็นผู้หญิงโดดเดี่ยวก็ลำบากเงินก้อนนี้ข้าให้เจ้าแทนท่านเป่ยต่อไปเจ้าก็ถือเป็นน้องสาวห่างไกลของท่านเป่ยเอาเงินกลับบ้านไปหาคนดีๆแต่งงานตรงตามที่ข้าคิดไว้ครั้งนี้เขาไม่อยากให้เซินจินหลานเห็นข้าจึงตั้งใจหาข้ออ้างเรียกคนไปวันนี้เสียคำพูดข้ามองนางเย้ยท่านรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าข้าบางทีวันนี้เราอาจจะพบกันได้และคุยกันถูกใจกู่หัวเจิ้นรอยยิ้มเย็นลงจ้องข้าแล้วเหยียดยาวเวินอวิหลงอย่าคิดว่าเจ้าหน้าตาดีก็จะให้ผู้ชายทุกคนในโลกมาใจเขาปัดกล่องบนโต๊ะตกพื้นทั้งหมดลุกขึ้นด่าข้าบอกเจ้าไม่ว่าจะเป็นท่านเป่ยหรือพี่จินหลานก็ไม่มีทางอยู่กับหญิงบ้านนอกแบบเจ้าถ้าเจ้ารู้กาลเทศะก็อย่าฝันกลางวันอีระวังจะทำร้ายตัวเองทิ้งคำพูดแล้วเดินออกไปอย่างโกรธข้าค่อยๆลุกขึ้นเก็บกล่องที่ตกเสื้อพับเรียบลุยใบสมุนไพรที่พับซ่อนในเสื้อโผล่ออกมาบางส่วนข้าหยิบขึ้นมาอ่านอย่างละเอียดนึกขึ้นถึงปีนั้นเป็นปีที่2หลังข้าและท่านเป่ยแต่งงานเกิดโรคติดต่อทั่วทุกที่ทุกคนตกใจผู้บริหารสั่งให้หน่วยงานท้องถิ่นปิดเมืองทันทีป้องกันโรคแพร่ชาวบ้านนอกเมืองและที่หมู่บ้านอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยรักษาความปลอดภัยข้าเพิ่งกลับมาถูกขวางที่ประตูเมืองคำสั่งนี้ห้ามฝ่าฝืนอีกทั้งท่านเป่ยต้องเฝ้านักเรียนของหน่วยงานออกมารับข้าไม่ได้ข้าจึงเขียนจดหมายส่งให้ท่านเป่ยบอกว่าไม่ต้องห่วงจากนั้นพร้อมสาวใช้และคนขับรถหาที่อยู่ชั่วคราวในหมู่บ้านนอกเมืองไม่นึกเลยว่าโรคนี้รุนแรงมากเพียงไม่กี่วันคนในหมู่บ้านล้มลงไป10 กว่าคนสภาพน่าเศร้าใครเห็นก็ไม่สบายใจพ่อข้าเดิมเป็นหมอบ้านนอกเพราะร่างกายต้องเสียสละก่อนจากไปทิ้งใบสั่งยาให้ข้าบอกว่าในอนาคตถ้าเจอโรคแปลกๆที่รักษายากลองใช้สูตรนี้กินอาจช่วยชีวิตได้วันนั้นข้าใส่หน้ากากผ้าใส่หมวกฟางทุกวันออกไปเก็บสมุนไพรก่อนสว่างไม่พาสาวใช้เอาเงินทั้งหมดให้คนขับรถซื้อยาทั่วไปจนครบส่วนผสมต้มแล้วแจกให้ชาวบ้านไม่นานเรื่องนี้ก็ดึงความสนใจของหน่วยรักษาความปลอดภัยใกล้เคียงข้าจึงได้พบกับเซินจินหลานตอนนั้นเขาวุ่นวายมากนอกค่ายไม่ไกลมีความเสียหายหนักในกองทัพก็มีคนล้มแต่หมอทำอะไรไม่ได้เขาดูใบสั่งยาของข้าในตามีประกายความหวังจากนั้นให้คนย้ายเต็นท์ของเขามาใกล้หมู่บ้านที่ข้าอยู่เรียกหมอมาร่วมกับข้าศึกษาวิธีใช้ยาครึ่งเดือนต่อมาได้ผลยังจำได้วันที่คนแรกหายดีเขาลืมมารยาทเดินเข้าเต็นท์จับมือข้าดวงตาสว่างเหมือนดาวคุณหนูวนใบสั่งยานี้สุดยอดจนข้าค่อยๆดึงมือออกเขาจึงรู้ตัวเสียมารยาทหน้าเขาเริ่มแดงนิดๆเกาหัวพูดเบาๆไม่เสียมารยาทข้าเพิ่งกี้เร่งร้อนข้ายิ้มอ่อนท่านผู้ใหญ่ก็คือญาติของชาวบ้านเขาฟังแล้วเงยหน้ามองข้ามีท่าทางหลงไหลครู่หนึ่งภายหลังเราต่อสู้นอกเมืองด้วยกัน3 เดือนเต็มวันต่อวันรู้จักกันราวกับเพื่อนที่ดีตอนนั้นข้าจึงรู้ว่าเขาคือเพื่อนสนิทในปากของกูหัวเจิ้นแต่พอเอ่ยถึงกูหัวเจิ้นเขาไม่ชอบข้ากับนางไม่นับว่าโตด้วยกันข้าประหลาดใจหมายความว่าอย่างไรเขาอยากพูดก็พูดไม่ออกสักครู่จึงวางสมุนไพรในมือลงพ่อแม่ข้าจับไปเร็วก่อนจับไปข้าถูกฝากกับครอบครัวอาที่จริงข้าได้รับการเลี้ยงดูจากบ้านพวกเขาอาก็เคยกำชับให้ข้าดูแลคนในครอบครัวให้ดีแต่นางทำเรื่องเกินเลยปกตินิสัยแย่ไม่มีเหตุผลก็แล้วไปปีก่อนเขียนจดหมายให้ข้าบอกว่าถูกผู้ชายปฏิเสธการแต่งงานต่อหน้าทุกคนเสียหน้ากลับให้ข้าไปจีบคู่มั่นของชายคนนั้นข้าฟังแล้วโดยสัญชาตญาณดึงผ้าปิดหน้าขึ้นเขาพูดต่อเพื่อความเห็นแก่ตัวของเขาจะไปแยกคู่อื่นๆไร้สาระสิ้นดีข้าจึงด่านางในใจอย่างหนักจากนั้นไม่ติดต่ออีกเห็นข้าไม่พูดอะไรเซินจินหลานแอบมองข้าครั้งหนึ่งลดเสียงพูด
คุณหนูเวิร์นเจ้าก็อย่าไปฟังที่คนในเมืองพูดเหลวไหลข้าไม่มีเพื่อนสนิทหรือคนรักเลยก่อนหน้านี้ข้าก้มหน้าเล่นสมุนไพรทำเป็นไม่ได้ยินแต่ตอนนั้นข้าไม่ใช่เด็กน้อยที่ไม่รู้อะไรในขณะนั้นข้าก็เข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงหลังจากนั้นข้าอ้างงานยุ่งและเริ่มหลบเขาจนถึงวันที่เลิกปิดเมืองข้านำคนช่วยเข้าเมืองโล่งใจไม่ได้บอกใครเป็นพิเศษใครจะคิดว่าหลายวันไม่ได้พบเซินจินหลานดันขี่ม้ามาทันบอกอยากส่งข้ายังพูดเบาๆว่าไม่รู้บ้านคุณหนูเวิร์นอยู่ไหนข้าอยากไปเยี่ยมพ่อแม่ขอบคุณช่วงเวลาที่ช่วยเขาพูดเช่นนั้นแต่ตามปกติชายโสดสมัครใจไปพบพ่อแม่ฝ่ายหญิงหมายความว่าอย่างไรในเมื่อหลีกไม่ได้ฆ่าถอดหน้ากากต่อหน้าเขาในสายตาตกใจของเขาข้าก้มคำนับขอบคุณในน้ำใจของท่านผู้ใหญ่แต่ไม่ต้องส่งคิดว่าตอนนี้สามีข้าคงรอข้ากลับบ้านในเมืองแล้วในช่วงวินาทีนั้นหน้าเขาขาวซีดผู้บริหารหลิงหยุนที่แม่นยำในยามปกติดูเหมือนหุ่นเชิดหยุดอยู่กับที่มองข้าจากไปไม่นานหลังจากนั้นข้าได้ยินว่าเขาขอผู้บริหารใหญ่กลับไปทางตะวันตกเฉียงใต้วันที่เขาออกจากเมืองเขาส่งกล่องเล็กให้ข้าทันทีในนั้นนอกจากเงินส่วนตัวครึ่งหนึ่งของเขาไม่มีคำใดเลยข้าเก็บกล่องไว้คิดจะคืนเขาเมื่อเขากลับเมืองคราวหน้าใครจะคิดว่าผ่านไป3 ปีเขากลับไม่ได้กลับได้ยินว่าตอนเขานำทัพที่ตะวันตกเฉียงใต้เพื่อช่วยเด็กผู้หญิงวิ่งเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ระวังติดเชื้อก๊าซแปลกไม่กี่วันก็จับไปฆ่าตามท่านเป่ยไปบ้านหลิงหยุนโฮแอบถวายดอกไม้ก่อนจะกลับลูกน้องของเขาหลบคนยัดกล่องเล็กให้ข้าอีกลูกน้องสีหน้าซับซ้อนมองข้าผู้เสียงต่ำได้ยินว่าคุณหญิงรู้จักท่านผู้ใหญ่ของเราเพราะตอนเด็กพ่อแม่ตายท่านช่วยไว้ข้าพยักหน้าลูกน้องยิ้มขมงั้นข้าก็เข้าใจหมดแล้วที่แท้ท่านผู้ใหญ่วันนั้นที่อยากช่วยไม่ใช่แค่เด็กคนนั้นแต่เป็นคำหลังเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆเพียงสายหัวด้วยความเสียใจหันตัวเดินจากไปกลับถึงบ้านข้าแอบเปิดกล่องในนั้นกลับเป็นทรัพย์สินอีกครึ่งหนึ่งของเขาแต่ครั้งนี้มีจดหมายเพิ่มอีกฉบับลายมือไม่สวยงามและกระเด็นเหมือนเดิมดูอิงเอ็นเหมือนพินัยกรรมมีเพียง3 ประโยคสั้นๆหากรู้ก่อนว่าเจ้าคือคู่มั่นของคนนั้นต่อให้ไม่สนกฎเก่าข้าจะยอมรับคำขอของกูหัวเจิ้นแน่นอนใบสั่งยานี้คือที่ข้ากับเซินจินหลานและหมอ10 กว่าคนวิจัยมาหลายเดือนชาติก่อนเขาเคยพูดว่าครั้งนี้กลับเมืองรายงานก็เพื่อบอกผู้บริหารใหญ่เรื่องโรคติดต่อที่ตะวันตกเฉียงใต้กลัวโรคแพร่ทำร้ายเมืองอื่นแต่ตอนนั้นกู่เฉิงเซียงผู้บริหารระดับสูงที่นำหน้าตอนนั้นพูดว่าตะวันตกเฉียงใต้เป็นที่กันดารอยู่แล้วมีก๊าซพิษเป็นเรื่องปกติไม่ได้หมายความว่าเป็นโรคใหญ่แม้เขาตำแหน่งสูงไม่อาจต้านชั้นสูงทั้งหมดคนเดียวเรื่องนี้ก็ถูกผู้บริหารกดไว้ชั่วคราวจึงเกิดโรคติดต่อใหญ่ภายหลังข้าใส่ใบสั่งกลับเข้ากล่องไม้ตัดสินใจในเมื่อเขาไม่มาพบข้าก็ไปพบเขาไม่ว่าชาตินี้จะมีกรรมหรือไม่ส่งใบสั่งยานี้ให้เขาด้วยมือก็พอใจแต่3 วันติดต่อกันข้าไปที่ค่ายถูกขวางที่ประตูจนวันนี้ข้าได้ยินเซินจินหลานเข้าบ้านใหญ่ผู้บริหารกลางจึงรอที่ทางผ่านนอกบ้านไม่นึกว่าไม่ได้พบเขากลับเจอขบวนแต่งงานของท่านเป่ยข้าจึงนึกได้ว่าวันนี้คือวันแต่งงานของเขากับกูหัวเจิ้นเขาใส่ชุดแต่งงานสีแดงระดับสูงนั่งบนหลังม้าพอเห็นข้าก็ทำหน้ายุ่งเวินอวิหลงเจ้ามาที่นี่ทำอะไรก่อนข้าจะตอบเขาลดเสียงเย็นเจ้าจะมาแย่งงานแต่งหรือกูหัวเจิ้นได้ยินเสียงเปิดหน้าต่างขบวนแต่งงานใช้พัดบังหน้ารอยยิ้มน้องสาวมาแสดงความยินดีกับเราหรือมาเร็วไปหน่อยกระมังไปบ้านเป่ยรอที่นั่นก่อนเดี๋ยวให้สุราแต่ง1 ถ้วยดื่มผ่อนคลายกระหายด้วยคนเดินถนนที่มาดูตะลึงหมดค่าหลีกข้าง1พูดกับท่านเป่ยสุราแต่งไม่ต้องข้ามาไม่ใช่เพื่อรอท่านแต่เขาไม่เชื่อกลัวข้าจะพูดเรื่องที่เราเคยมั่นต่อหน้าทุกคนขยิบตาให้ลูกน้องข้างหลังกัดฟันบอกข้าน้องสาวพูดอย่างนี้ไม่ถูกเมื่อมาแล้วก็อยู่เถอะใครก็ได้พาคุณหญิงน้อยไปดูแลที่บ้านใหญ่ผู้เสร็จลูกน้องนั้นรีบมาจะดึงข้าไปข้ารู้หมดเขากลัวข้าโผล่ต่อหน้าคนทำลายงานวันนี้ของเขาจะลากข้าไปคุมขังแต่ข้าไม่ยอมต่อสู้สุดกำลังกลางถนนถีบลูกน้องดังๆจะหนีหันตัวกลับเจออ้อมแขนแข็งแรงคนนั้นพยุงข้าไว้ก็มองครั้งหนึ่งตะลึงไปในเวลาเดียวกันข้าก็เห็นใบหน้าเขาชัดท่านผู้ใหญ่ๆพวกเขาพูดอะไรเหลวไหลเขาดึงข้าไปข้างหลังถามท่านเป่ยด้วยเสียงเย็นท่านผู้ใหญ่เป่ยวันนี้แต่งงานไม่รีบไปกลับมารังแกเด็กผู้หญิงต่อหน้าคนกลางถนนหมายความว่าอย่างไรกูหัวเจิ้นเห็นเขาโผล่ดูเหมือนอยู่ไม่นิ่งรีบวางพัดพี่จินหลานท่านได้ไปบ้านข้าฉลองมาทำอะไรที่นี่ข้ากำลังจะไปดื่มสุรามงคลของเจ้าพอดีใครจะรู้บังเอิญเห็นทั้งคู่ของเจ้าทำเรื่องน่าอาย
เขามองดูไม่มีความรู้สึกต่อกูหัวเจิ้นขมวดคิ้วต่อหน้าคนเช่นนี้ไม่เข้าท่ากูหัวเจิ้นถูกอั้นจ้องฆ่าถ้าไม่ใช่นางมาก่อเรื่องแย่งงานแต่งใครจะสนใจขู่มาออกไปเซินจินหลานรู้สึกประหลาดหันมามองข้างเงียบครู่คุณหนูที่เขาพูดเป็นจริงหรือเขายังเหมือนชาติก่อนชอบช่วยเหลือใจอ่อนคุยกันง่ายแต่ข้าไม่สนใจสองคนนั้นคว้าแขนเขาแน่นไม่ใช่ท่านผู้ใหญ่ข้าตั้งใจหาท่านโดยเฉพาะในช่วงวินาทีนั้นสีหน้ากูหัวเจิ้นแย่หมดแม้แต่หน้าตาก็ไม่สนตายปล่อยมือเจ้ายังฝันกลางวันอีกข้างคกอยากกินเนื้อหงหรือข้าไม่ยอมแม้แต่ดูเพียงจ้องใบหน้าคุ้นเคยของเซินจินหลานนึกถึง3 เดือนชาติก่อนและจดหมายลาตายที่เสียใจที่สุดตาแสบแต่ตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องชาติก่อนข้ากดอารมณ์พูดจริงจังกับเขาข้ารู้ตอนนี้ท่านกังวลเรื่องโรคแปลกที่ตะวันตกเฉียงใต้จริงๆสีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีข้ารีบยกกล่องไม้ขึ้นนี่คือใบสั่งยาที่รักษาโรคแปลกได้ท่านผู้ใหญ่อยากดูไหมเซินจินหลานขมวดคิ้วดูครึ่งเชื่อครึ่งสงสัยแต่ในที่สุดก็ยืมกล่องบอกลูกน้องด้วยเสียงดังเปลี่ยนเส้นทางกลับค่ายผู้เสร็จดึงข้าไปปล่อยให้กูหัวเจิ้นข้างหลังโกรธจัดตะโกนวันนี้กล้าพานางไปต่อไปเราก็ตัดขาดความสัมพันธ์รอบๆชาวบ้านเริ่มซุบซิบท่านเปิดเห็นเขาทำเช่นนี้กับเซินจินหลานหน้าก็แย่แต่เซินจินหลานไม่สนใจก่อนข้าขึ้นรถเขาทำหน้าประหลาดมองทางคำพูดนี้เจ้าพูดมา10 ปีอย่างน้อย100 ครั้งทำไมยังไม่ตัดขาดอีกงั้นวันนี้ตัดให้สิ้นไปเลยเซินจินหลานพาข้ากลับค่ายเรียกหมอที่ร่วมเดินทางมาวิเคราะห์ใบสั่งนี้ตอนเปิดกล่องไม้เขาเห็นชุดแดงตะลึงไปไม่ได้พูดอะไรเพียงหยิบสมุนไพรออกแล้วปิดกล่องเก็บข้างโต๊ะข้าอยู่ในห้องอธิบายฤทธิ์ของสมุนไพรในใบสั่งโดยละเอียดรู้ว่าทัพที่เซินจินหลานนำกลับมามีลูกน้อง2 คนติดเชื้อกักตัวนอกเมืองเสนอให้ลองก่อนหมอพยักหน้าใบสั่งยานี้ดูแล้วไม่มีปัญหาตอนนี้ก็ไม่มีวิธีอื่นต้องลองเหมือนรักษาม้าตายท่านผู้ใหญ่ความเห็นอย่างไรเซินจินหลานฟังข้าพูดยาวตอนนี้สีหน้าผ่อนคลายกว่าตอนมาพยักหน้าได้หมอรีบไปต้มยากลางคืนแต่ตอนนี้ดึกแล้วเลยเวลาออกเซินจินหลานส่งข้ากลับเมืองด้วยตัวเองระหว่างทางหลายครั้งอยากพูดแต่หยุดจนส่งข้าถึงประตูบ้านหยุดข้างข้าและมองข้าอย่างลึกซึ้งอดถามไม่ได้คุณหนูเวินเราเคยพบกันมาก่อนหรือไม่ข้าใจสถานแต่เห็นในตาเขามีความลังเลสุดท้ายข้าฝืนยิ้มพบหรือไม่พบสำคัญอะไรถ้าช่วยท่านผู้ใหญ่ได้แก้ปัญหาโรคแปลกได้ข้าก็พอใจเช่นนี้เขาคงไม่ตายอีกใช่ไหมกล่าวเสร็จข้าหันตัวเข้าบ้านก่อนปิดประตูเห็นเขายังยืนเดิมมองข้าอย่างมีในหลายวันต่อมาเซินจินหลานมักส่งคนมารับข้าไปค่ายสังเกตอาการของลูกน้อง2 คนเห็นพวกเขาดีขึ้นสีหน้าเขาผ่อนคลายมากอีกครั้งหนึ่งหลังส่งข้ากลับเข้าขวางประตูที่ข้ากำลังจะปิดถามนิ่มรู้จักกันมานานคุณหนูเวินไม่เชิญข้าเข้าดื่มน้ำชาร้อนสักถ้วยหรือข้ามองดวงตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของเขาในช่วงขณะดูเหมือนเห็นเขาในชาติก่อนครู่หนึ่งจึงปล่อยมือที่จะปิดประตูถ้าท่านผู้ใหญ่ไม่รังเกียจชาที่บ้านข้าหยาบผักเขาหัวเราะดังคนที่เดินทางข้างนอกน้ำเปล่าก็ดื่มจะมีอะไรเลือกข้าต้มชาให้เขานั่งในสวนไม่นึกว่าเขาจะสังเกตเห็นมุมหนึ่งของที่กูหัวเจิ้นเคยให้ทิ้งวันนั้นที่ยังไม่ได้ทิ้งสีตามืดลงเล็กน้อยจึงถามคุณหนูเวินสวยเจ้าเป็นน้องห่างไกลของท่านเป่ยจริงหรือข้ายิ้มไม่ได้คิดปกปิดเขาตั้งใจจะเล่าทั้งหมดแต่ในตอนนั้นคนคนหนึ่งบุกเข้าประตูบ้านคือกูหัวเจิ้นเขาเห็นข้ากับเซินจินหลานนั่งดื่มชาด้วยกันพี่จินหลานท่านโดนนางร้ายคนนี้ลวงจริงๆเซินจินหลานฟังคำนี้แล้วสีหน้าเปลี่ยนเจ้ามาที่นี่ทำไมแน่นอนมาเตือนท่านให้กลับใจกูหัวเจิ้นชี้ข้าวันนั้นท่านโกรธไม่มาดื่มสุราข้าไม่ตอบสารข้าส่งคนหาท่านจึงรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ท่านรู้หรือว่าผู้หญิงคนนี้คืออะไรนางเป็นผู้หญิงโลภและไม่ซื่อสัตย์มากเพิ่งจะเร็วๆนี้นางบอกข้าเองว่ายอมยกคู่มั่นให้ข้าแต่ได้ยินว่าครอบครัวท่านใหญ่และยศสูงจึงให้ข้าจับคู่กับท่านอยู่กับนางร้ายแบบนี้ได้อย่างไรเซินจินหลานฟังเสร็จขมวดคิ้วมองข้าสักครู่ก็พยักหน้าข้าเข้าใจหมดแล้วจากนั้นใบหน้าหล่อราวกับถูกเมฆดำปกคลุมวางถ้วยชาในมือดังๆมองเย็นเฉียบยังจะเอาข้าเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนกู
กูหัวเจิ้นเจ้าทำเรื่องเกินไปข้าไม่นึกว่าเขาจะคาดเดาเรื่องนี้ถูกแม่นยำกูหัวเจิ้นก็ตะลึงเช่นกันสักครู่ตะแดงเสียใจพี่จินหลานทำไมท่านใจร้ายเช่นนี้เวินอวิหลงนี้ก็แค่หน้าตาดีนิดๆพวกเจ้ารู้จักกันแค่ครึ่งเดือนท่านก็เพื่อนางใจร้ายกับข้าอย่างโง่ที่นางเหมาะสมท่านเจ้ารู้หรือไม่ว่านางอยู่ข้างท่านเป่ยมาหลายปีอาจจะอยู่กินกับเขาแล้วนางจะเหมาะกับท่านได้อย่างไรข้าได้ยินจะเถียงไม่นึกว่าเซินจินหลานพูดก่อนข้าแล้วอย่างไรในโลกการเป็นคู่รักสิ่งสำคัญคือเข้าใจกันเกี่ยวอะไรกับอดีตเขาพูดอย่างสงบในตาไม่มีดีใจหรือโกรธทำให้คำของกูหัวเจิ้นเหมือนต่อยใส่ปุยฝ้ายสุดท้ายเซินจินหลานไม่สนสีหน้าซีของกูหัวเจิ้นเรียกองครักษ์ที่ประตูใครก็ได้ส่งเขากลับบ้านเป่ยไม่รู้ทำตัวอย่างไรกันวันนั้นหลังกูหัวเจิ้นไปเซินจินหลานไม่ได้พูดอะไรกับข้ามากทำเหมือนไม่มีอะไรดื่มชาเสร็จก็ลาไปลูกน้อง2 คนของเขาหายดีโดยสิ้นเชิงไปสั่งยาก็ถูกส่งไปตะวันตกเฉียงใต้อย่างรวดเร็วข้าไม่ได้ไปฆ่าอีกไม่ว่าชาติก่อนเราจะมีกรรมอะไรกูหัวเจิ้นมีคำหนึ่งพูดถูกฆ่ากับเขาจริงๆเงื่อนไขห่างกันมากไม่เหมาะกันนะเมื่อเขาไม่รู้กรรมชาติก่อนในอนาคตหาคู่ใหม่ดีๆก็เป็นเรื่องดี2 วันต่อมาข้าเก็บของเตรียมกลับบ้านเกิดไม่นึกว่าพอเปิดประตูก็เห็นท่านเป่ยตอนนี้เขาเป็นเขยรักของอัครเสพดีกูภาคภูมิใจยืนหน้าข้ามือไพร่หลังมองข้าจากสูงบอกข้าอาวี่หลงข้ามารับเจ้าข้าถอยหลังก้าวใหญ่โดยไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เป่ยคำนี้หมายความอะไรเขาจ้องข้าหัวเราะเบาๆเดินเข้าสวนตามอำเภอใจรินน้ำให้ตัวเองดื่มพูดเหมือนให้ความเมตตาเคยบอกเจ้าแล้วว่าถ้าเจ้าเชื่อฟังและรู้กาลเทศะหัวเจิ้นจะรับเจ้าได้ยังไม่เชื่อแต่เจ้ารู้หรือหัวเจิ้นเองเสนอจะรับเจ้าเข้าบ้านข้าฟังแล้วรู้สึกว่าหูตัวเองมีปัญหาหรือไม่เจ้าพูดอะไรเธอจะให้เจ้ารับข้าเป็นเมียน้อยท่านเป่ยพยักหน้ายิ้มแน่นอนเขาบอกว่าเจ้าอยู่กับข้าหลายปีชื่อเสียงเสียแล้วอนาคตคงหาบ้านดีๆไม่ได้เขาทนเห็นเจ้าโดดเดี่ยวข้างนอกไม่ได้จึงเสนอเรื่องนี้ตอนนี้เขาเตรียมเรือนรองที่บ้านแล้วเจ้าก็อย่าวางท่าอีกเสียกดเดี๋ยวตามข้ากลับขอบคุณหัวเจิ้นด้วยน้ำชาดีๆในอนาคตเขาจะดูแลเจ้าเองข้าเข้าใจแล้วคงเป็นกูหัวเจิ้นไม่อยากเห็นข้าจริงๆผูกพันกับเซินจินหลานจึงคิดเช่นนี้ตั้งแต่โบราณเมียน้องเป็นคนใต้ขายซื้อด้วยเมียหลวงแม้ขับไล่เมียน้องในบ้านได้ตามใจไม่มีใครกล้าพูดสักคำข้าหากเข้าบ้านเป่ยเป็นเมียน้องก็เป็นเหมือนของเล่นในมือกูหัวเจิ้นจะกลั่นแกล้งหรือทรมานอย่างไรก็ตามใจตราบใดที่อัครเสนาบดีกูไม่ล้มท่านเป่ยก็ไม่กล้ายุ่งเรื่องบ้านจะถูกเขาทำร้ายเป็นเรื่องของเวลาคิดถึงนี่ข้าสายหัวทันทีข้าไม่เอาท่านเป่ยฟังทำหน้าเย็นหัวเจิ้นในฐานะคุณหนูตระกูลกูยังยอมทำเช่นนี้เพื่อข้าเวินอวิหลงเจ้าพูดอะไรกันฮึมหรือเจ้าจริงๆจนกลับบ้านเกิดแต่งกับพ่อค้าธรรมดาเป็นเมียหลวงจะได้รุ่งโรจน์กว่าเป็นเมียน้องของข้าหรือในเมื่อเราต่างไปทางใครอนาคตข้าจะแต่งงานหรือไม่กับใครเกี่ยวอะไรกับท่านข้าจ้องเขากลับโดยไม่มีอารมณ์สักครู่ท่านเป่ยถูกข้าทำให้โกรธจนหัวเราะจากนั้นเรียกลูกน้องที่ประตูเข้ามาพาเมียน้อยกลับฉากต่อมาวุ่นวายมากข้าคว้าไม้กวาดต่อสู้กับลูกน้องนานแต่ยังถูกมัดมือแต่ตอนเป่ยสั่งจะลากข้าไปประตูสวนถูกเตะออกเซินจินหลานใส่ชุดแดงสายรัดแน่นวิ่งเข้ามาคือชุดที่ข้าให้เขาเมื่อก่อนในชั่วพริบตาอาวุธยาวจ่อคอท่านเป่ยท่านเป่ยจะข่มขืนคุณหนูคนหนึ่งไม่สำเร็จท่านเป่ยไม่นึกว่าเขาจะมาหน้าเขียวแต่ก็ไม่ปล่อยมือเวินอวิหลงเดิมเป็นคนของข้าพานางกลับบ้านมีอะไรไม่ได้เป็นคนของท่านจริงทำไมตอนสอบได้ไม่แต่งตอนนี้ต้องการรับเป็นเมียน้อยข้าเห็นชัดว่าเซินจินหลานแม้ภายนอกไม่แสดงในตาเต็มไปด้วยความโกรธไม่เคยโกรธเช่นนี้ท่านเป่ยฟังเสร็จเย้ยนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของข้าไม่ต้องลำบากท่านผู้ใหญ่เมื่อทั้งสองยันไม่ยอมกูหัวเจิ้นได้ยินข่าวก็มาเซินจินหลานท่านบ้าหรือท่านรู้หรือว่าทำอะไรอยู่ท่านเป่ยเป็นข้าราชการท่านกล้าทำร้ายเขาเซินจินหลานมองเขาเย็นๆเจ้าน่าจะถามสามีดีของเจ้าก่อนว่าเขาทำอะไรก็แค่นางตัวร้ายต้องลงมือตีเชียวหรืออีกอย่างข้าบอกแล้วว่าข้าอนุญาตให้ท่านเป่ยรับนางเข้าบ้านเจ้าอย่ายุ่งท่านเป่ยก็เย้ยมองเขาแต่เซินจินหลานไม่สนใจเพ้อฝันเขาหัวเราะถามข้าเจ้าเองยินดีหรือข้ามองตาเขาสายหัวอย่างมั่นใจไม่ยินดีดี
เซินจินหลานพูดเสร็จอาวุธในมือดันไปหน่อยเนี่ยไม่เช่นนั้นพูดดังๆวันนี้ไม่มีใครเอาเจ้าไปได้เห็นเขาท่านเปิดถูกขวนผิวตาของกูหัวเจิ้นเกือบจะถลนออกริมฝีปากสั่นอ่อนแอเหมือนกำลังจะเป็นบ้าเขาดึงมีดออกจากเสื้อเซินจินหลานไปแย่งนางบ้านนอกจนของท่านก็ยังจะแย่งกันใช่หรืองั้นวันนี้ฆ่านางทิ้งจะได้ไม่มีเรื่องเขาเป็นคุณหนูตระกูลกูทำร้ายชาวบ้านคนเดียวคงกดเรื่องได้ง่ายเพียงพริบตามีดเล็กพุ่งมาที่ข้าหลบไม่ทันปิดตาใครจะคิดในช่วงวินาทีเซินจินหลานเปลี่ยนหน้าเก็บอาวุธรีบวิ่งมาหาข้าในวินาทีต่อมาข้าถูกอ้อมแขนอบอุ่นอกแน่นได้ยินเสียงเขาคำรามในหูมีดของกูหัวเจิ้นแทงหลังเขาตรงเลือดสีแดงเปื้อนใหญ่ทำให้ลายทองบนชุดเปลี่ยนสีเข้มขึ้นก่อนสลบเขาอุ้มข้าหันกลับมองกูหัวเจิ้นด้วยสายตาเย็นเฉียบเป็นครั้งสุดท้ายหน้าเขาซีดตายแล้วกล้าจริงตัดขาดบ้านพวกเจ้าให้สิ้นข้าอยู่บ้านหลิงหยุนโหเฝ้าเซินจินหลาน3 วันหลังเขาบาดเจ็บทุกอย่างวุ่นวายท่านเปิดก็ไม่นึกว่าเรื่องจะเลวลงเช่นนี้เซินจินหลานเป็นญาติผู้บริหารใหญ่ท่านยังเป็นเด็กกำพร้าโหนอกจากเจ้านายในวังใครก็ไม่กล้าทำร้ายโชคดีลูกน้องมาทันเวลาควบคุม2 คนนั้นจากนั้นส่งเรากลับบ้านเรียกหมอมาแผลทำให้เลือดออกมากเขาหลับไม่ตื่นข้าก็เฝ้าไม่ห่างลูกน้องบอกข้าว่า2 วันที่เขาไม่มาหาคือเข้าวังหลวงบอกผู้บริหารใหญ่เรื่องตัวข้าก่อนนำใบสั่งยาให้ผู้ใหญ่ยกเป็นบุญใหญ่จากนั้นไปขอพระมารดาให้รับข้าเป็นบุตรบุญธรรมแต่งกับเขาบอกพระมารดาแม้รู้จักข้าครึ่งเดือนแต่ในใจรู้สึกมันรู้จักดีมาตลอดตระกูลเซินคนน้อยพ่อจากไปเร็วเขาเป็นลูกหลานคนเดียวของพระมารดาพระมารดารับหมดวันนั้นเขาแท้จริงจะมาบอกข่าวดีกับข้าข้ามองเขาหน้าซีดบนเตียงยิ้มถามท่านเป็นใครข้ามีไม่จบตาโมหมดอดร้องให้ที่ข้างเตียงไม่ได้จนเสียงแหบดังร้องอะไรข้ายังไม่ตายนี่หลับ3 วันเซินจินหลานจำเรื่องชาติก่อนได้ทั้งหมดรู้ว่าข้าตาบอดภายหลังท่านเปิดกลายเป็นเสียใจเงียบนานกัดฟันรู้แบบนี้วันนั้นข้าน่าจะลงโทษเขาให้สาสมข้าหัวเราะร้องให้ปนกันแต่กูหัวเจิ้นทำร้ายเซินจินหลานจริงเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้โดยเฉพาะแม่ทัพเก่าๆในกรมไม่พอใจรวมตัวร้องเรียนถึงกับยกชื่อโหเก่าที่เสียสละมาหลายปีอัครเสพดีกูไปขอโทษผู้ใหญ่ถูกผู้บริหารใหญ่ด่ายับสุดท้ายไม่ดำเนินคดีกับกูหัวเจิ้นแต่ให้อัครเสนาบดีกูเกษียณก่อนเรื่องท่านเปิดทิ้งคู่มั่นหลังสอบและยังพยายามรับเป็นเมียน้อยอย่างแข็งกร้าวถูกส่งให้ระดับสูงผู้บริหารใหญ่ด่าต่อหน้าว่าอกตันยูลักษณะคนแย่มากตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงที่เพิ่งได้มาไม่กี่วันถูกผู้บนรับคืนแต่เรื่องวุ่นๆพวกนี้ไม่เกี่ยวกับข้าแล้วเซินจินหลานหายดีก็พาข้าเข้าวังหลวงเฝ้าผู้บริหารใหญ่และพระมารดาเห็นข้าดูประทับใจบอกผู้บริหารใหญ่ว่า2 ปีมานี้ดูคุณหนูพันตำลึงให้เขาเท่าไหร่เขามองไม่ได้สักคนตอนนี้พินิจดูเลือกแล้วไม่ผิดสาวคนนี้มีฝีมือช่วยชีวิตและหน้าตางามคู่ควรกันจริงๆข้าได้รับการแต่งตั้งเป็นกลุ่มใหญ่เลือกวันมงคลแต่งกับเซินจินหลานหลังแต่งงาน3 ปีข้ากับเซินจินหลานพาลูกสาวกลับเมืองเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดผู้ใหญ่ตอนเข้าเมืองเห็นกลุ่มผู้ร้ายล่ามโซ่ถูกองครักษ์ขับออกจากเมือง2 กลุ่มเจอกันองครักษ์สั่งผู้ร้ายหลีกทางพวกเขาทุกคนแอบไปข้างๆมองรถเราเข้าเมืองลูกสาวสงสัยเปิดผ้าม่านดูข้าก็เห็นใบหน้าคุ้นเคยท่านเปิดเป็นปัญญาชนอยู่ในหมู่ผู้ชายคราวมากมายเด่นชัดเขาผอมลงมากหน้าดำสู้ผมยุ่งกระจัดกระจายเดิมยืนงงอยู่ที่นั่นพอเห็นข้ากลับตื่นเต้นอวิหลงข้าผิดเองอวิหลงข้าไม่ควรรังเกียจเจ้าเกิดมาไม่ดีช่วยข้าไม่ได้ไม่ควรพูดเรื่องโง่ๆต่อหน้าเจ้าก่อนข้าจากอวิหลงเจ้ารีบดูข้าหน่อยอวิหลงวินาทีต่อมาองครักษ์สังเกตเห็นเขาตีเขาด้วยไม้แรงกล้าหมิ่นพระเดชพระคุณท่านใหญ่ข้าว่าเจ้านิสัยเสียใช้ชีวิตสบายเกินไปแค่โดนตีไม่กี่ครั้งเขาก็ไม่กล้าก่อเรื่องที่จริงเรื่องท่านเปิดเป็นอย่างนี้ข้าได้ยินมาบ้างว่าเขาเสียงานแล้วใจไม่ดีเริ่มดื่มเหล้ากูหัวเจิ้นทนไม่ไหวที่เขาเอาแต่จะอย่าบอกว่าทุกอย่างนี้โทษเขาโทษที่เขาพาข้าเข้าเมืองใหญ่ให้ข้ามาก่อเรื่องยังให้ข้าได้รู้จักกับเซินจินหลาน
ยังบอกว่าถ้าเขาไม่รู้จักท่านเป่ยข้าก็จะไม่ได้รู้จักเซิ่นจินหลานบางที่คุณนายผู้บริหารใหญ่ตอนนี้คือเขาท่านเป่ยเดิมก็เกลียดเซิ่นจินหลานกัดฟันฟังแล้วยิ่งเมาเหล้าโกรธมากสองคนทะเลาะกันถึงลงไม้ลงมือกู่หัวเจิ้นเป็นผู้หญิงอ่อนแอจะสู้เขาได้ที่ไหนถูกเขาทุบสีสกลายเป็นโง่อัครเสพดีกู่แม้เกษียณแล้วแต่ยังมีคนฟ้องร้องเขาไปถึงราชสำนักถูกตัดสินเนรเทศไปไกลตอนนี้คิดดูหน้าถอนหายใจจริงองครักษ์ยังสั่งสอนท่านเป่ยแม้นอนกลิ้งบนพื้นยังเรียกชื่อข้าไม่หยุดข้ารู้สึกขยะแขยงกำลังจะหันหน้าไปวินาทีต่อมาอ้อมแขนอบอุ่นมาด้านหลังมือใหญ่ปิดตาแม่ลูกดึงกลับเข้ารถลิ้นจี่บนโต๊ะเซิ่นจินหลานปอกเปลือกไว้สะอาดอย่างพิถีพิถันเขาหยิบหนึ่งใส่ปากข้ายิ้มของไม่ดีระวังตาเสียเหมือนชาติก่อนเซิ่นจินหลานยืนยันว่าชาติก่อนข้าตาบอดนอกจากปากทั้งคืนยังเพราะมองหน้าท่านเป่ยเขาคนเลวเขาว่าข้าอาจถูกเขาทำให้ตาเสียข้าหัวเราะออกมางั้นข้าต้องมองสามีให้มากล้างตาให้สะอาดเขาก็ยิ้มขึ้นมาก้มลงข้างหูข้าพูดเบาๆเมียจ๋าอยากมองตรงไหนของสามีข้างในหน้าจ้องเขาเงียบๆเขายิ่งหัวเราะดึงข้าเข้าอ้อมแขนลูกสาวเห็นหัวเราะเสียงดังข้ามองหน้าหล่อยิ้มของเซิ่นจินหลานอดยิ้มมุมปากไม่ได้ชาตินี้ขณะนี้คือดีที่สุด